สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับเรามีข้อมูลอยู่แบบนี้นะครับเราต้องการทราบว่าตรงเนี้ยตรงกรุ๊ปตรงนี้นะครับมีเลข2อยู่กี่ตัวมีเลข2กี่ตัวนะครับตรงนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ไปช่วยได้เลยนะครับก็คือว่าใช้ Countif นะครับไปนับตรงนี้นะ b2 ถึง b20 คอมมาคีย์เลข2เข้าไปนะครับกด enter นะเราก็จะพบว่าคำตอบคือมีเลข2อยู่10ตัวนะครับหรือCountif S ก็ได้นะครับ b2 ถึง b20 เราก็จะพบว่าได้คำตอบเดียวกันนะครับสูตรตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะข้อนี้ถามว่ามีเลข3กี่ตัวก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือใช้ Countif ไปนับนะครับ Countif ไปที่ตรงนี้นะคอมมา3กด enter นะครับหรือใช้ Countif S ก็ได้นะครับ Countif S ไปที่ไหนนะครับก็ไปที่ตรงนี้นั่นเองนะรอบที่นี่นะครับคอมมา3คำตอบก็เท่ากันนะครับสูตรก็ออกมาเป็นแบบนี้นะโจทย์ข้อ3ถามว่ามีเลข2และเทคที่เป็น Rabbit นะครับตรงนี้เราก็ต้องใช้ Countif S นะครับเนื่องจากมันมี2เงื่อนไขนะเงื่อนไขที่1ก็คือตรงนี้นะครับว่ามันมีเลข2นะครับยังไม่จบนะครับคอมมาก็ถามต่อว่าตรงเทคตรงเนี้ยนะมันตรงกับRabbitด้วยนะว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วมันมีกี่ตัวก็ตอบว่ามี2รายการนั่นเองนะครับสูตรตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้โจทย์ข้อที่4นะครับถามว่ามีเลข2และเทคที่ไม่มีแถวว่างนะครับไม่มีแถวว่างนะตรงนี้ก็ต้องมันเป็น2เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่1ใช้ Countif S นะครับถามว่าตรงเนี้ยมีเลข2กี่ตัวและพวกนี้นะเทคตรงเนี้ยไม่มีแถวว่างนะครับเราต้องทำแบบนี้นะตรงนี้คือไม่เท่ากับนะครับปิดด้วยเครื่องหมายคำพูดหรือว่าเครื่องหมายฟันหนูนะครับนำไปแอนกับค่าว่างนั่นเองนะมันต้องเป็นแบบนี้นะครับกด enter ก็แปลว่ามีอยู่7รายการนะครับตรงนี้นะสูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ต่อมาถามว่าถ้านับเฉพาะรายการที่เป็นเทคที่ไม่มีแถวว่างนะครับเทคที่ไม่มีแถวว่างนะครับเรานับแบบนี้นะก็คือว่าเราสามารถใช้ Countif ไปตรงก่อนก็ได้นะครับตรงนี้นะคอมมานะครับไม่มีแถวว่างก็คือไม่เท่ากับนะครับแอนค่าว่างนั่นเองนะก็คือนับว่าทั้งหมดเนี้ยนับว่าเทคเนี่ยไม่มีแถวว่างนะครับมันก็จะมี12รายการในที่ไม่เป็นแถวว่างนะครับสูตรนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะหากเราไม่ทำแบบนี้เราใช้อะไรได้ก็ใช้ Countif S ได้เหมือนกันนะครับ Countif S จริงๆแล้วมันสามารถใช้แทน Countif ได้เลยนะครับนั่นก็คือว่าครอบตรงนี้นะแล้วก็ถามว่าตรงเนี้ยมันไม่เท่ากับแอนค่าว่างนั่นเองนะครับก็จะได้คำตอบเดียวกันหรือเราสามารถใช้ Count A นะไปนับได้เลยว่าตรงเนี้ยมันมีกี่รายการนั่นเองนะคำตอบก็คือ12รายการนะครับใช้ Count A ไปนับก็ได้นะครับเพราะว่า Count A เนี่ยมันไม่นับค่าว่างหรือว่ามันไม่นับช่องว่างอยู่แล้วนะครับไม่นับเซลล์ว่างค่าว่างนับนะครับค่าว่างกับเซลล์ว่างนี่เป็นคนละอย่างกันนะครับมันเป็นกลค่าว่างนะคือเรามองว่ามันคือเซลล์ว่างแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันเป็นค่าหนึ่งแต่ค่านั้นมันเป็นค่าว่างเซลล์ว่างก็คือเซลล์ที่เหมือนกับที่เราตอนเปิดบุ๊ก1ขึ้นมาเปิดชีทใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนั้นเรียกว่าเซลล์ว่างจริงๆนะครับแต่ค่าว่างไม่ใช่เซลล์ว่างค่าว่างมีค่าของมันคือความว่างเปล่านะครับนะมันจะสับสนนิดหน่อยนะแต่ว่ามันเป็นคนละอย่างกันนะครับแต่มันมีความหมายเป็นศูนย์เหมือนกันนะพูดไปพูดมาก็จะงงไปอีกนะครับตอนนี้เอาเข้าไปแบบนี้ก่อนนะค่อยๆมาเรียนรู้กันไปนะครับโจทย์ข้อสุดท้ายถามว่าเทคที่มีแถวว่างนะครับก็คือถามว่าตรงเนี้ยมันมีแถวว่างเนี่ยตรงเนี้ยนะเทคตรงเนี้ยมีกี่รายการนะครับเราก็ต้องทำแบบนี้นะก็เทคมันก็ทำได้หลายวิธีนะเช่นใช้Countifไปนับก็ได้นะครับสมมติเราใช้Countifไปนับนะครับตรงนี้นะถามว่ามันเท่ากับค่าว่างหรือไม่ก็ชนด้วยค่าว่างลงไปเลยนะบอกว่ามี7รายการนะครับคำตอบเป็นแบบนี้สูตรเป็นแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะถ้าCountifทำได้นะครับCountif S ก็ต้องทำได้นะครับแล้วอีกอันนึงนะครับก็คืออะไรเราต้องการนับค่าว่างนะครับCountablankนั่นเองนะก็ต้องใช้Countablankไปนับว่าตรงนี้มันมีรายการนะตอบ7รายการคำตอบเหมือนกันนะครับที่ต้องการอธิบายมาเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าในความแตกต่างของฟังก์ชันเนี่ยมันสามารถใช้แทนกันได้นะครับเราจะเลือกใช้ฟังก์ชันใดก็ได้มันขึ้นกับสถานการณ์และถ้ามันได้คำตอบเดียวกันก็ถือว่าถูกต้องนะครับไม่ได้ถือว่าการใช้ฟังก์ชันแบบนั้นมันผิดหรือว่าแบบนั้นดีกว่าแบบนี้ดีกว่าถ้าในสถานการณ์เดียวกันใช้แล้วได้คำตอบออกมาถูกต้องเหมือนกันถือว่าถูกต้องทุกกรณีนะครับวันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อนสวัสดีครับ